สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโอนย้ายข้อมูลนะครับจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่งไปสู่อีกเครื่องหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องถอดเมมโมรี่การ์ดนะครับในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นการโอนถ่ายข้อมูลจากโทรศัพท์ซัมซุงนะครับโอนข้อมูลไปที่โทรศัพท์โนเกียนะครับขั้นแรกนะครับเราเปิดโทรศัพท์ซัมซุงไปที่การตั้งค่าเลือกบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดนะครับจากนั้นเราก็มาเครื่องโนเกียนะครับเลือกตั้งค่าแล้วก็เปิดบลูทูธนะครับตอนนี้มันได้จับคู่กันเรียบร้อยนะครับเราก็ออกจากหน้าจอ Samsung นะครับมาเข้าแกลเลอรี่นะครับเลือกที่ภาพนะครับแล้วก็เลือกคำสั่งเลือกรายการนะครับตอนนี้เลือกมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะโอนไฟล์วิดีโอนะครับเมื่อเราเลือกเสร็จนะครับมาเข้าคำสั่งบลูทูธนะครับเลือกบลูทูธนะครับตอนนี้ข้อมูลมาแล้วนะครับตอนนี้ข้อมูลก็เข้ามาทีละไฟล์นะครับทั้งหมดจะมีอยู่10 ไฟล์นะครับ
อนนี้ไฟล์ก็ครบแล้วนะครับดูไฟล์ทั้งหมดที่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟล์ดูนะครับตอนนี้กำลังเสร็จมือนะคะ อันนี้คือไฟล์วิดีโอที่ได้มานะครับ น้ำกันนะคะรับรองว่าได้ดีใจ ไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดบลูทูธเลยนะครับก็ถือว่าจบกระบวนการนะครับนี้ก็เป็นแนวทางนะครับในการที่จะรับส่งข้อมูลไฟล์รูปภาพไฟล์เพลงแล้วก็ไฟล์วิดีโอนะครับจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่งไปสู่เครื่องหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องถอดเมมโมรี่การ์ดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ